วัสดีค่ะ Small Pool by ครูเบลนะคะครูเบลกลับมาแล้วนะคะคุณพ่อคุณแม่พอจะเดาได้ไหมเอ่ยว่าวันนี้ครูเบลจะพูดถึงเรื่องอะไรเมื่อกี้เห็นไปแล้วกันใช่ไหมคะน้องๆดำน้ำกันคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอยากทราบใช่ไหมล่ะคะว่าน้องๆเนี่ยเขาดำน้ำกันได้ยังไงเดี๋ยววันนี้ครูเบลจะมาพูดเรื่องการดำน้ำของเด็กๆนะคะดำน้ำง่ายๆเพียงไม่กี่ขั้นตอนเราไปดูกันก่อนดีกว่านะคะว่าใครกันบ้างที่สามารถดำน้ำได้บ้างนะคะก่อนอื่นเลยนะคะเราเริ่มดำน้ำกันในช่วงอายุ 3-4 เดือนหรือน้องๆเนี่ยที่คอแข็งแล้วนะคะและที่สำคัญเนี่ยในการดำน้ำนะคะต้องมีผู้เชี่ยวชาญนะคะเพื่อให้คำปรึกษาหรือว่าให้คำแนะนำในระหว่างที่ดำน้ำด้วยนะคะแต่คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลนะคะวันนี้ครูเบลจะมาสอนเรื่องของการกลั้นหายใจกันก่อนนะคะแล้วก็การฝึกให้สัญญาณน้องๆนะคะเพื่อเป็นการเริ่มต้นที่ดีของการดำน้ำเบลขออนุญาตขยับเข้ามาใกล้กันหน่อยดีกว่าเพราะว่าขั้นต่อไปนะคะครูเบลจะสอนเรื่องของการฝึกการจดจำสัญญาณนะคะโดยที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนฝึกให้น้องๆนะคะวิธีการฝึกแบบนั้น ready goไม่ยากเลยใช่ไหมคะถ้าน้องๆสามารถทำได้ด้วยตัวเองแล้วโดยที่คุณพ่อคุณแม่ให้สัญญาณ ready go แล้วน้องหลับตาปิดปากด้วยตัวเองได้แล้วเนี่ยเราถึงจะ move ไปฝึกในขั้นต่อไปกันในขั้นต่อไปนะคะก็เป็นการฝึกการกลั้นหายใจโดยใช้น้ำนะคะในการเทสว่าน้องเนี่ยเขาสามารถกลั้นหายใจเองได้จริงๆวิธีการเหมือนเดิมเลยนะคะคุณพ่อคุณแม่นะคะ eye contact กับน้องนะคะให้สัญญาณน้อง1 2 3ต่อมารดน้ำบริเวณด้านหน้าของน้องได้เลยโดยใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะคะในครั้งแรกอาจจะใช้น้ำปริมาณเศษ1/3นะคะรดบริเวณด้านหน้าของน้องเลยลักษณะนี้เลยนะคะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาดูปฏิกิริยาของน้องๆกันถ้าน้องๆตื่นกลัวหรือว่าไม่ชอบมีปฏิกิริยาต่อต้านเนี่ยเราจะหยุดกันก่อนเลยนะคะเราจะไม่ทำต่อไปนะคะแต่ถ้าน้องๆเนี่ยเขาโอเคเขาชอบหรือว่าเขายิ้มแย้มปกติพ่อแม่สามารถเพิ่มปริมาณน้ำเป็น2/3หรือว่าเต็มแก้วเลยก็ได้นะคะในการฝึกครั้งต่อไปนะคะสามารถทำได้ซ้ำๆเลยจนกว่าน้องเขาจะคุ้นเคยจนกว่าน้องเขาจะเก่งเรามาทบทวนกันอีกครั้งนะคะก่อนแรกต้องทำอะไรเอ่ยให้สัญญาณน้องนะคะ1 2 3หรือว่า ready go ถ้าน้องพร้อมแล้วน้องจะหลับตาและปิดปากในลักษณะนี้เลย2 3ฮอปเก่งมากถ้าน้องร้องไห้หยุดทันทีเลยนะคะเราจะไม่ไปต่อนะคะจนกว่าน้องจะพร้อมแต่ถ้าน้องไม่ร้องไห้นะคะเพิ่มปริมาณน้ำนะคะแล้วก็ทำซ้ำๆเรื่อยๆจนกว่าเขาจะชินเอาละค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นการฝึกการฟังสัญญาณนะคะแล้วก็การกลั้นหายใจของน้องๆนะคะคุณพ่อคุณแม่สามารถฝึกให้น้องๆได้ที่บ้านเลยนะคะฝึกได้ด้วยตนเองนะคะคุณเบลแนะนำว่าให้ฝึกในเวลาที่น้องๆอาบน้ำนะคะน้องๆจะได้จดจำว่าที่เวลาที่เขาอาบน้ำเนี่ยเกี่ยวข้องกับน้ำเขาก็จะได้ฝึกการกลั้นหายใจไปด้วยนะคะง่ายๆเลยใช่ไหมล่ะคะถ้าเด็กๆพร้อมเมื่อไหร่เรามาดำน้ำกันแต่ไม่ใช่วันนี้ ครูเบลขอลาไปก่อนนะคะวันนี้แล้วพบกันใหม่